พุทธเจ้าทั้งปวงโลกเราทั้งสิ้นไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็นเพียงจิตหนึ่งนอกจากจิตหนึ่งว่าไม่ได้มีอะไรตั้งอยู่เลยจิตหนึ่งซึ่งปราศจากการแต่งตนนี้เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยมันไม่ใช่ที่ของมีสีเขียวหรือสีเหลืองและมันมีทั้งรูปมันมีทั้งการปรากฏมันไม่ถูกนับรวมอยู่ในบรรดาสิ่งต่างที่มีการตั้งอยู่มันมีการตั้งอยู่เมื่อจะลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่ามันไม่ใช่ของยาวของสั้นของใหญ่ของเล็กตรงนี้ก็มันอยู่เนื้อขอบเขตเนื้อการวัดเนื้อการฟังชื่อเนื้อการทิ้งร่องรอยไว้หรือเนื้อการเปรียบเทียบทั้งหมดทั้งสิ้นจิตนี้เป็นสิ่งซึ่งเราเห็นว่าต่างๆเราอยู่ที่นั่นแต่จังไรเราใช้เหตุผลว่ามันเป็นอะไรจึงเป็นกับมันแค่ดูสิเราจับลงไปสู่ความผิดพลาดทันทีสิ่งนี้มันเป็นเหมือนกับการว่าอันไปสู่จากครอบหรือที่บ้านซึ่งไม่อาจอย่างหรือว่าบ้านจิตนี้ตรงนั้นเป็นพุทธะไม่มีต่อต่างระหว่างพุทธะกับสัตว์โลกทั้งหลายเพียงแต่ว่าสัตว์โลกทั้งหลายไปยึดมั่นไปยึดคำต่างๆเสียเพราะนั้นเขาจึงแสวงหาพุทธวาสนาการแสวงหาของสัตว์นั้นมันเองทำก็พลาดจากพุทธวาสการทำสิ่งนี้เท่ากับการใช้สิ่งซึ่งเป็นพุทธะให้เพื่อแสวงหาพุทธะและการใช้จิตให้เพื่อจับตัวจิตแม้ว่าเขาเหล่านั้นจะพยายามถึงจุดความสามารถของเขาอยู่ตั้งตัดมันเป็นเขาจะสามารถหลุดถึงพุทธภาวะได้เลยก็ไม่ได้ว่าพาเขาเองจนไปหยุดความคิดถึงฝันและหมดความกระวนกระวายเพราะการแสวงหาเกี่ยวกับนั้นพุทธะก็จะปรากฏขึ้นหน้าเขาเพราะจิตนี้ก็คือพุทธะนั่นเองที่จะคือสิ่งมีชีวิตของเราทั้งปวงนั่นเองสิ่งนี้เมื่อปรากฏอยู่ที่จะไม่รู้จักจะเป็นสิ่งเหลือน้อยก็หาไม่เมื่อปรากฏอยู่ที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะเป็นสิ่งเหลือก็หาไม่นับการมันเป็นตาดีตาเป็นอุปดีการเป็นข้อวัดปฏิบัติที่สดคล้องกันอีกเป็นมันมากก็ดีหรือการได้ยินมากมายนักมันเพื่อนเหมือนที่เหมือนมุกสาวในน้ำของตาแล้วก็ดีเรานี่นั่นเป็นจุดยึดถือถ้าเราเป็นผู้สมบูรณ์โดยสัจจะพื้นฐานในทุกๆกรณีอยู่แล้วที่เป็นจิตหนึ่งหรือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับที่ขาดกันไรอยู่แล้วแต่ก็มีคนพยายามจะเพิ่มเติมอะไรมันจะสิ่งอยู่แล้วนั้นด้วยกันเป็นวัตถุดิบต่างๆซึ่งเราทำมาเรื่องนั้นมันคือเมื่อเราโอกาสอเนกทำกระทำมันไปเราเมื่อโอกาสทานไปแล้วอยู่ที่เกิดก็แล้วกันถ้าเรายังไม่เห็นตรงนั้นยังยึดขาดลงไปว่าคิดนั้นคือคิดขาดก็ดีแล้วเราไปยึดมันถือมันไปยึดทางต่างๆอยู่ก็ดีภาวะปฏิบัติต่างๆอยู่ก็ดีแล้วก็พิธีการเป็นกุศลต่างๆอยู่ก็ดีเราความคิดของเราไปยังคิดยังคงคิดขาดอยู่ไม่ใช่เรื่องทะเลาะกันกับการทำโน่นไปเลยจิตนี้ตรงนั้นเป็นพุทธะมีพุทธะเป็นใบที่ไหนอีกมีจิตเป็นใบที่ไหนอีกมันเกินกว่าอะไรจนถึงเดือดร้อนได้คือมันไม่มีรูปร่างและประสบการณ์ใดๆเลยการใช้จิตของเราเป็นความคิดฝันไปต่างๆนั้นถ้าตัดอะไรละทิ้งเนื้อหาอันเป็นสาระที่ว่าแล้วไปฝึกทำตัวเองอยู่ก็ได้ทำสิ่งเหมือนกับเรือทิศทางซึ่งมีอยู่ตลอดกาลนั้นไม่ใช่ทิศทางของความยึดมั่นที่มันการปฏิบัติตามสายสงบและการเป็นข้อวัดปฏิบัติที่ท้ายถึงกันอีกสิ่งที่เหมือนนั้นไม่ควรด้วยเจตนาที่จะไปเป็นที่พระจะเป็นหนึ่งนั้นเป็นการปฏิบัตินึกถึงนาเชื่อธรรมละพันแต่สุภาพทรงมีตลอดกาลต้องกล่าวและวันหาใช้อุตสาหะลึกถึงด้านด้วยการปฏิบัติถึงทันสมัยไหนเรื่องมันควรจะเป็นเรื่องตาต่อจิตหนึ่งนั้นแล้วมันมีอะไรที่จะต้องมาลึกถึงอะไรที่หลักที่ท่านก็จริงถ้าเราจะลดทั้งหลายโดยจิตหนึ่งนี้ตรงนั้นมันมีอะไรที่นอกจากที่แล้วจิตตรงนั้นก็แค่ว่าซึ่งภายในนั้นมันมีความสับสนและความไม่ดีต่างๆมันจะเห็นได้ในเมื่อว่าทิศทางไปที่ว่านั้น
ย่อมกว้างแสงประบาททั้งสี่ในโลกเพราะว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นย่อมให้ความกว้างทั่วทั้งสิ้นโลกความว่างที่แท้จริงมันจะไม่ได้กว้างขึ้นและเมื่อพระอาทิตย์ตกความว่างก็ไม่ได้มืดลงสะกดความของความกว้างและความมืดย่อมสะเทือนถึงความประทันแต่ธรรมชาติของความว่างนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นเองทุกความสุภาและของสลบทั้งหลายก็เป็นเช่นนั้นถ้ามองดูสุภาว่าเป็นผู้แสดงออกถึงความปรากฏของสิ่งที่บริสุทธิ์ผ่องใสหรือแจ่มจะดีหรือมองดูสลบทั้งหลายว่าเป็นผู้แสดงออกถึงความปรากฏของสิ่งที่โง่เง่ามืดมัวและมีอาการโศกเศร้าจะดีความรู้สึกนึกคิดเหล่านี้อันเป็นผลเกิดมาจากความยึดมั่นหรือทำนั้นจะตั้งเราเสียสาสังเรื่องอันเป็นสุดถึงแม้ว่าเราจะได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิตนับในเรื่องสำเร็จไม่กลายมันนั่งคงคาแล้วก็ตามนี่คือคิดหนึ่งนี้จะนั่งไม่มีสิ่งอื่นใดแม้แต่อนุภาพเดียวที่จะอิงอาศัยได้เพราะจิตมันเองคือจิตธาตุที่พวกเราเป็นผู้นักศึกษาเรื่องทางตรงโน้นถ้าไม่ลืมตาต่อสิ่งซึ่งเป็นสาระกล่าวคือจิตที่พวกเราจะคิดบังคิดมันเสียด้วยความคิดถึงความของเราเองพวกเราจะสอนหาจิตทางหน้าตัวเราเองพวกเราจะยังคงยึดมั่นที่นั่นไปทำทั้งหลายแต่การปฏิบัติมาบุญต่างๆและสิ่งอื่นๆทั้งเหล่านั้นทั้งหมดนี้เป็นอันตรายเมื่อเราเล่นทางอันนั้นไปสู่ความรู้อันสูงสุดนั้นไปยังใดเลยเมื่อแท้จริงสูงสุดสิ่งนี้โดยภายในแล้วย่อมเหมือนกับภายในหรือก้อนหินที่ภายในนั้นปราศจากความเคลื่อนไหวไม่โดยภายนอกแล้วย่อมเหมือนกับความว่างกว่าที่ปราศจากขอบเขตและสิ่งกีดขวางใดๆสิ่งนี้มันไม่ใช่สิ่งฝ่ายนั้นทางหรือฝ่ายทางมันยังมีที่ตั้งเฉพาะมันมีรูปร่างและไม่อาจจะหายไปได้เลยจิตนี้มันคือจิตซึ่งเป็นความคิดซึ่งต่างมันเป็นสิ่งซึ่งอยู่ต่างหากเอาไปจากการเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างโดยสิ้นเชิงดังนั้นพระพุทธเจ้าทั้งหลายและชาวโลกทั้งปวงก็เป็นสิ่งนั้นพระพุทธเจ้าทรงสามารถปลดปล่อยตนเองออกเสียจากความคิดซึ่งต่างนั้นเพื่อเราจะประสบความสำเร็จทุกอย่างเพราะอันที่แท้จริงก็คือจิตนั่นเองซึ่งถ้าเราประจักษ์มันแล้วมันจะไม่มีหลักธรรมใดๆเลยจิตนี่แหละคือหลักธรรมซึ่งถ้าเราประจักษ์มันแล้วก็ไม่ใช่จิตแต่จิตนั้นโดยตัวมันเองก็ไม่ใช่จิตแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่ใช่มันคือจิตการที่เรากล่าวว่าจิตนั้นมันเป็นจิตตรงนี้นั่นแหละเรื่องหมายความสิ่งบางสิ่งซึ่งมีอยู่จริงตรงนี้มันอยู่ในว่าของจิตพอจึงเลิกละทางคิดและความอธิบายเสียหมดสิ้นเมื่อนั้นเราอาจกล่าวได้ว่าครองคนทั้งคู่จะได้ถูกตัดขาดไปแล้วคือสมจิตกับจิตเกิดความจริงเป็นแล้วจิตนี้คือจิตประโยชน์นี้อันบริสุทธิ์ที่มีประจำอยู่แล้วในคนทุกคนแต่ซึ่งมีความรู้สึกนึกคิดสนุกสนุกได้ทั้งหมดก็ดีพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งกระกดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงก็ดีเรื่องเป็นของแห่งธรรมชาติทั้งหมดนี้ฉะนั้นมันมีต่างกันเลยการต่างทั้งหลายเกิดขึ้นจากประคิดนั้นย่อมนำเราไปสู่การต่อต้านกันทั้งหลายที่เป็นทุกข์ยึดไม่ยึดถ้าทางความเป็นพุทธะบางเดินของเรานั้นโดยความจริงอันถึงจุดแล้วเป็นสิ่งที่มีความหมายของความเป็นตัวตนแม้จะจับประมาณเดียวนี่คือความว่างเป็นสิ่งที่มีอยู่ที่ทุกข์มันสงบเยือกแล้วมันมีอะไรเกี่ยวข้องมันเป็นสิ่งที่สุดยืนเยือกเลื่อนลับเลื่อนลับแล้วก็หมดความเสี่ยงตรงนั้นเองจนเข้าไปสู่สิ่งนี้เราหลุดพ้นโดยการลืมตาต่อสิ่งนี้โดยเดียวสิ่งอยู่ตรงหน้าเราหลุดที่สิ่งนั้นในอัตราที่เป็นที่สมมติของดินเราจึงดูสิ่งที่สุดแล้วมันมีอะไรนอกจากนี้แล้วคือจะที่สุดท้ายสิ่งสูงสุดมันว่ารวมสิ่งทุกสิ่งเอาไว้ในตัวมันทั้งหมดนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าที่ต่อสู้แล้วทั้งหลายสิ่งที่สุดในดวงจิตลงไปจนกระทั่งถึงกับประเทศที่ฝันเต้าที่สุดจนเป็นกับเลือกกลางยุยอกจำลองต่างๆเป็นที่สุดในดวงต่างจนเรื่องนี้ทุกสิ่งนั้นย่อมมีส่วนแห่งความเป็นพุทธะเท่ากันหมด
จะทุกสิ่งมีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับสิ่งหนึ่งนั้นดังนั้นสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นสิ่งที่มีเนื้อหาเป็นอันเดียวกันกับทุกท่านอยู่แล้วตลอดเวลาแต่พวกเราเพียงแต่สามารถทำความเข้าใจในจิตของเราเองให้สำเร็จเราคนพบธรรมชาติดังแท้จริงของเราเองได้ด้วยความเข้าใจว่าอันนั้นเท่านั้นนั้นก็จะเป็นที่แน่นอนว่าไม่มีอะไรที่พวกเราจำเป็นจะต้องแสวงหาแม้แต่อย่างใดเลยจิตของเรานั้นเพราะเราทำความสงบอยู่จริงๆเกินผ่านจากความคิดนึกถึงความเคลื่อนไหวของจิตแม้ที่น้อยที่สุดเรื่องใดจริงๆก็แท้ของมันก็จะปรากฏออกมาเป็นคนว่าแล้วเราก็จะได้พบว่ามันเป็นสิ่งที่ประเสริฐจารย์รู้มันไม่ได้ถึงหน้าที่อะไรในที่ไหนแม้ที่จุดเดียวมันไม่ได้ตกลงสู่การบำบัดแบบเป็นส่วนมีความเป็นอยู่หรือไม่มีความเป็นอยู่แม้แต่ประการใดเลยแต่โดยที่นี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะเพราะจิตซึ่งเป็นธรรมชาติที่แท้ของคนเรานั้นมันเป็นธรรมโดยเป็นกำเนิดซึ่งไม่ได้มีใครทำให้เกิดขึ้นและไม่อาจจะถูกทำลายได้เลยเมื่อการทำปฏิกิริยาต่อสนั้นต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนั้นมันเปลี่ยนรูปเป็นมันเองออกมาเป็นปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อประโยชน์ในการพูดได้เกิดขึ้นจิตในฐานะที่เป็นตัวเป็นปัญญาแต่ในขณะที่มันไม่ได้ทำการศาสนาต่อสิ่งแวดล้อมคือไม่ได้เป็นตัวเป็นปัญญาที่จิตนึกหรือสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมานั้นมันเป็นสิ่งที่อาจถูกกล่าวถึงในการที่จะบัญญัติว่ามันเป็นความมีอยู่เรื่องไปเรื่องนั้นอยู่เรื่องไปเรื่องนั้นอยู่แม้ในขณะที่มันทำหน้าที่การสิ่งต่างๆขึ้นมาในขณะที่ตอบสนองต่อความเป็นเหตุและผลของการและการนั้นมันก็ยังเป็นสิ่งที่เรารู้สึกไม่ได้โดยทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายและมโนความนี้นั่นเองถ้าเราทราบความเป็นจริงของนี้เราต้องทางความสงบเงียบสงบอยู่ในภาวะอันความไม่มีอะไรในขณะนั้นพวกเรากำลังเดินอยู่แล้วในทางแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลายโดยแท้จริงดังนั้นเราควรเตือนจิตซึ่งหยุดอยู่บนความไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นเมื่อห้าทั้งห้าซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นวิญญาณนั้นมันเป็นของว่างเปล่าเพราะว่าเมื่อธาตุทั้งสี่ทางในกายนั้นไม่ใช่เป็นสิ่งซึ่งประกอบกันขึ้นเป็นตัวของเราจิตซึ่งแท้นั้นมีรูปร่างและไม่มีอาการหนาไม่มีอาการตายธรรมชาติบนเท้าของเรานั้นเป็นสิ่งซึ่งหนึ่งซึ่งไม่มีการตั้งต้นสิ่งที่ตั้งเกิดและไม่มีการสิ้นสุดลงที่การตายแต่เป็นของสิ่งอยู่รวมและประกอบจากการเปลี่ยนไปใดๆในส่วนลึกจริงๆของมันทั้งหมดจิตของเรากับสิ่งต่างๆซึ่งแวดล้อมเราอยู่นั้นเป็นสิ่งเดียวกันเราสามารถทำความเข้าใจได้จากนี้จริงๆเราจะได้ลึกถึงความรู้แจ้งเห็นแจ้งบางทีและเกิดในนั้นเราเป็นผู้ที่มีการทางเกิดในโลกทั้งสามอีกต่อไปเราจะเป็นผู้อยู่ในโลกจะไม่มีการโน้มเอียงไปสู่การเกิดใหม่อีกแม้แต่นิดเดียวเราจะเป็นตัวแม้อื่นตรงนั้นก็คือการตั้งจิตความโดยสิ่งเดียวโดยเป็นสิ่งเดียวกับสิ่งนั้นถ้าเราจะรู้ถึงภาวะอันความที่มันมีอะไรสิ่งต่างเราอยู่กับเราฉะนั้นเรื่องที่เราทำมาที่เราเรียนผ่านนี้มันเป็นนี้ข้างหน้าสัมโพธิเป็นที่ของการเรียนจงศาสตราไม่มีทางใดเลยที่ไม่เป็นไม่ทางถ้าเราเข้าใจความจริงคนแล้วของหลอกลวงให้เราจะมีประโยชน์อะไรก็ได้เราพยายามจะที่ความรู้แจ้งที่จิตเป็นสมุทบางเรื่องซึ่งเป็นพยายามที่เราสามารถทำความเข้าใจว่าทุกธรรมและสิ่งที่ถูกทำที่จิตเลือกเป็นของจริงเดียวกันนั่นแหละจะนำเราไปสู่ความเข้าใจอันลึกซึ้งลึกลับที่เราต้องพูดก็โดยความเข้าใจอันนี้เองพวกเราจะได้เรียนตาต่อสัจธรรมที่แท้จริงโดยตัวเราเองสัจธรรมจะรู้ถึงของเรานั้นมันไม่ได้หายไปจากเราแม้ในขณะที่เรากำลังลงจิตอยู่ด้วยอวิชชาเราไม่ได้รับกลับมาในขณะที่เรามีความสัตย์รู้มันเป็นธรรมชาติของจิตปัจจาในธรรมชาตินี้มันมีทั้งอวิชชามันมีทั้งสมาธิมันเป็นอยู่ในความว่า
และเป็นเนื้อหาอันแท้จริงของจิตหนึ่งนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วอารมณ์ต่างๆที่จิตของเราได้สร้างขึ้นต่างๆนั้นทางและกายหรือทางจะเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกของความว่างนั้นได้อย่างไรโดยหลักทางและความว่างนั้นเป็นสิ่งซึ่งปฏิบัติมิติต่างๆแห่งการสิ่งที่ปราศจากสิ่งที่ปราศจากบางปราศจากอวิชชาและปราศจากสมาธิก็จะต้องทำความเข้าใจอย่างเข้าใจก่อนว่าแท้จริงแล้วไม่มีอะไรเลยไม่มีนิสสัมมันไม่มีพุทธะทั้งหลายเพราะว่าในความว่างนี้ไม่มีอะไรเป็นจิตอยู่แม้เท่าเป็นคนที่เลยที่สุดอันจะเป็นสิ่งซึ่งจะมองเห็นได้โดยทางมิติรู้สึกผ่านการสิ่งนี้ที่เลยมันไม่ต้องอาศัยอะไรและไม่จิตมองอยู่กับสิ่งใดมันเป็นความงามที่ไร้สนิทเป็นสิ่งซึ่งมีอยู่ได้โดยตัวมันเองและเป็นสิ่งสูงสุดที่ไม่มีอะไรสร้างขึ้นที่เป็นทุกข์ใจที่อยู่เนื้อการศีรษะทั้งตัวเสียจริงๆเราย่อรู้ข่าวด้วยฐานะจิตหยุดจังหวะเป็นจังหวะไทยนี่สงบคงอยู่ตัวจึงมีชีวิตและไม่มีชีวิตในจักรวาลมีนับไม่ถ้วนรวมแล้วมีรูปนามสองอย่างเท่านั้นนามเดิมก็คือความว่างของจักรวาลเข้าคู่กันเป็นเหตุเกิดตัวอวิชชาเกิดตัวก่อที่ได้มีรูปที่นั้นจะมีนามที่ได้มีนามที่นั้นจะมีรูปนามรวมกันซึ่งเหตุเกิดปฏิกิริยาเปลี่ยนแปลงต่อการและเกิดการเวลาขึ้นคือรูปยังมีการดึงดูดซึ่งกันและกันซึ่งเป็นเหตุให้รูปเคลื่อนไหวเหมือนว่าตัวเองต่างกันคือเคลื่อนไหวได้ต้องมีนามกลางว่างกันระหว่างรูปเคลื่อนไหวได้เมื่อสภาวะธรรมเป็นแบบนี้สัมปชัญญะของวัตถุต่างๆมีชีวิตและไม่มีชีวิตจึงต้องเปลี่ยนแปลงเป็นไปหลักเกิดดับที่ต่อทุกข์นาทีไม่มีวันหยุดนิ่งให้คงทนเป็นปัจจุบันที่ยาวนานจิตวิญญาณจะเกิดมาจากรูปนามของจักรวาลถ้าเป็นมายาหลอกลวงแล้วเปลี่ยนแปลงให้ทนลงจากรูปนามมันมีชีวิตเปลี่ยนมาเป็นรูปนามมีชีวิตจากรูปนามมีชีวิตมาเป็นรูปนามมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณแล้วจิตวิญญาณก็เปลี่ยนแปลงแยกออกจากกันไปให้เหลือเป็นนามว่าที่ปัจจุบันรูปนี่เป็นจิตที่แยกของการหลอกลวงของรูปนามเป็นเหตุเกิดรูปนามของจักรวาลเป็นเหตุเกิดรูปนามที่พบต่างๆตลอดดวงตานับไม่ถ้วนและไม่มีที่สิ้นสุดรูปนามที่พบต่างๆเป็นเหตุให้เกิดรูปนามรูปนามที่เป็นเหตุให้เกิดรูปนามสัตว์เป็นไว้ได้ที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตความจริงรูปนามจะมีชีวิตที่ไม่มีชีวิตมันจะเคลื่อนไหวได้เพราะมีรูปกับนามที่มีสิ่งที่ไม่เกิดปฏิกิริยาอยู่ในตัวให้เคลื่อนไหวด้วยการและเปลี่ยนแปลงถ้ามองโดยการเมื่อไม่เห็นที่เรียกว่าเป็นสิ่งมีชีวิตในรูปนามของชีวิตเปลี่ยนมาเป็นรูปนามของสัตว์เป็นจุดตั้งต้นชีวิตของสัตว์และเป็นเหตุให้เกิดจิตวิญญาณการแสดงเคลื่อนไหวเป็นเหตุให้เกิดธรรมสัตว์แรกที่ได้สร้างกรรมชั่วสัตว์กินสัตว์และความโกรธโลภตั้งเหตุปัจจัยภายนอกภายในใช่ไหมครับกรรมที่สัตว์แสดงมีตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่างไปกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสห้าอย่างแล้วเอาตะเข้ามาประทับบรรจุบันทึกถ่ายภาพติดอยู่กับรูปประมาณหนึ่งสิ่งเป็นที่กุมรูปไปอยู่ในกระว่างเราไม่สามารถมองเห็นโดยตาลายที่แฝงอยู่ในความว่างการสว่างตาหูจมูกลิ้นกายน้อยเป็นหมดชิ้นเมื่อสัตว์ชราเกิดนี้เลยตายลงมีการชั่วอย่างเดียวเป็นเหตุให้สัตว์ต้องเกิดอีกเพื่อสัตว์ต้องใช้นี่เกิดการชั่วที่จะทำไว้ถ้าสัตว์เกิดขึ้นมาแล้วให้ยอมใช้นี่เกิดกันใหม่มันกลับเพิ่มนี่เป็นเหตุเกิดที่คูณจนปัจจุบันในชาตินี้ดังนั้นแรงงานการชั่วที่ประชาติดอยู่ในสกุลรูปห้ากองตลอดเพศภูมิเป็นสกุลรูปที่ติดอยู่ในห้ากองนั้นจะเกิดหมุนรวมกันข้าเป็นรูปประมาณรูปลมคงรูปจะได้ด้วยการหมุนรอบตัวเองมีจุดนิ่งเป็นผู้หายจิตใจใสอยู่ในข้างในเรียกว่ารูปปัญญาหรือจะเรียกรูปถอดก็ได้เพราะถอดมาจากตาว่างขันรูปอย่างนั่นเองซึ่งเป็นสุขรูปแฝงอยู่ในข้างว่างสายหมุนของรูปอยู่นั้นไม่มีเทพเจ้าองค์ใดขาดสายใดนอกจากนิพพานเท่านั้นเรื่องการแสดงกรรมของสัตว์ที่ประทับอยู่ในสุขรูปห้ากองส่วนการแสดงกรรมของสัตว์ที่ประทับอยู่ในรูปสุขรูปตาหูจมูกลิ้นกายห้ากองนั้น
รวมกันข่าวเรียกว่าจิตจึงมีตำแหน่งงานของจิตจิตอยู่ในวิญญาณ5กองรวมเป็นที่ทำงานของจิตกลางและติดต่อกับตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกซึ่งเป็นสื่อติดต่อของจิตดังนั้นจิตกับวิญญาณจึงไม่เหมือนกันจิตเป็นตัวรู้นึกคิดส่วนวิญญาณเป็นผู้หายจิตอาศัยอยู่และวิญญาณพานะพาจิตไปเกิดที่จะไปไหนก็ได้เป็นชีวิตศึกษารูปสุขุมรูปที่ทอดมาจากรูปหยาบมีรูปเพศคือมีอรูปตาหูจมูกลิ้นกายอยู่ในวิญญาณร้ายได้เป็นเหตุเกิดสืบต่อภพชาติต่อไปเมื่อสัตว์ตายชีวิตร่างกายหยาบของภพชาตินั้นก็หมดไปตามอายุขัยชีวิตร่างกายหยาบของภพภูมิชาตินั้นส่วนที่ท้ายรูปปรมาณูวิญญาณจะไม่ตายทลายบาปจะต้องไปเกิดตามภพภูมิต่างๆตามเหตุปัจจัยมันเป็นปัจจัยมันมีวันเปลี่ยนไปโดยชีวิตแท้รูปเข้าถึงวิญญาณของเราตัวเองนี่เองเป็นเหตุให้จิตเกิดจากสืบต่อให้รับด้วยการภายนอกภายในที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจและจิตก็เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยที่มากระทบจะดีหรือชั่วก็สะสมเข้าไว้เป็นตัวเหตุเกิดเหตุดับให้ปรุงแต่งต่อไปจนกว่าการชั่วเหตุเกิดจะหมดไปชีวิตรูปเข้าถึงวิญญาณก็จะจุดการหมดรูปสูงรูปวิญญาณซึ่งเกิดมาจากการชั่วสืบต่อมาจากชาติและเกิดก็จะสลายแยกออกจากกันไปก็รูปอยู่ไม่ได้มันก็กระจายไปส่วนจิตการเป็นธรรมะที่ติดอยู่กับวิญญาณมันก็กระจายไปกับรูปปรมาณูของเรือแต่ของว่างที่ขั้นช่องว่างของรูปปรมาณูทุกๆช่องฉะนั้นโดยปริศจากรูปปรมาณูข้างล่างนั้นจึงบริสุทธิ์และสะอาดรวมข้าวกับความบ้านปัจจุบันของจักรวาลโดยข้าวมีหนึ่งเรียกว่าข้าวรวมสร้างชีวิตพุทธศาสนาก็เกิดเป็นชีวิตอย่างบริบูรณ์ดังพระประสงค์และพระพุทธองค์จึงละวิขวาตัณหานั้นจะได้สู่อนุบาทเป็นสันนิษฐานคือเป็นผู้หมดสิ้นทุกตัณหาเป็นผู้ดับรอบโดยลักษณะการแห่งอนุบาทิเศษนิพพานของพระพุทธองค์ก็คือลำดับแรกก็ต้องเจริญฌานสิ่งชนิดเข้าไปจนถึงสัญญาวิญญาณจิตนิโรธหมายความว่าเข้าไปดับตึกสุดอยู่ในอรูปฌานในวาระแรกนั้นพระองค์ยังไม่ได้ดับขันธ์ต่างๆให้สิ้นชนิดเป็นเด็ดขาดแต่ไม่ไปยังเพียงเข้าไปเพื่อส่งกระบวนการแห่งการสู่นิพพานนิโรธเป็นขั้นสุดท้ายในชีวิตพูดง่ายๆก็คือสู่สิ่งที่พระองค์ได้สร้างในภาพเพียงก่อเป็นทางเป็นแบบอย่างไว้เป็นครั้งสุดท้ายเสียหน่อยซึ่งเรียกได้ว่าสิ่งนั้นเกิดมาจากที่พระองค์ได้ยอมอยู่กับผีทุกข์อันเป็นที่ทิพย์อันเป็นที่ทุกข์สิ่งนึกธรรมดาผู้มีจิตหยาบเกินกว่าที่สัมผัสมันว่าเป็นทุกข์และกระบวนการกระทำจิตตนให้ถึงสัญญาเวทจิตในโลกนี้นั้นเป็นกระบวนการที่พระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าพระผู้เป็นเจ้าแห่งศาสนาในโลกนั้นที่ทรงคุณพบทรงนำมาดีแผ่เผยแจ้งออกสู่สัตว์โลกไปพึงปฏิบัติตามเมื่อสอนจริงซึ่งสุดท้ายนั้นแล้วจึงถอยกลับมาสู่ว่าตนคือปุถุมชาแล้วจึงได้ตัดสินไปทางสุดท้ายจะได้ตัดการต่างๆไปทีละขั้นวิญญาณขันธ์ในชีวิตร่างกายนั้นได้ตัดไปเสียตั้งแต่กำลังจะเข้าสู่ปุถุมชานานแล้วเพราะต้องดับสังขารขันธ์และสังขารธรรมจะแรกที่ก่อนวิญญาณขันธ์จึงได้ดับดังนั้นจึงไม่มีเชื้อใดเหลืออยู่ให้วิญญาณขันธ์ที่หยาบนั้นเริ่มด่าสังขารขันธ์เรื่องการกรรมจังไรทันที่ส่งผลให้ก็เกิดวิภวะตัณหาได้ในชั้นหนึ่งที่ก่อนจะมีเรื่องขึ้นสู่ทุติยชาติแล้วจึงดับสัญญาขันธ์เรื่องขึ้นสู่ตติยชาติเมื่อเริ่มดับสังขารขันธ์สังขารธรรมชั้นไหนคือจิตที่จะเป็นเรื่องขึ้นสู่จิตติชาติก็มีแต่เรื่องธนาการสุดท้ายชีวิตนั่นคือลักษณะการแห่งชั้นสุดท้ายของการจะดับสิ้นไม่เหลือเมื่อร่างกายสังขารขันธ์และสังขารธรรมใจสุดท้ายที่มีอยู่ทั้งสิ้นแล้วก็มาดับเวทนาขันธ์อันเป็นจิตขันธ์หรือนามขันธ์ที่มีจิตส่วนไหนคือพระองค์ก็จิตเสียก่อนแล้วจะได้ออกจากสติปัฏฐานพร้อมกับดับจิตขันธ์หรือนามขันธ์สุดท้ายจริงๆของพระองค์เสียลงตรงนั้นเมื่อพระองค์เข้าสู่นิพพานอยู่ตรงนี้นั่นคือพระองค์ดับเวทนาขันธ์มาทวารจิตตื่นหรือวิธีจิตอันเป็นปกติของมนุษย์เพื่อพร้อมทั้งสติและสัมปชัญญะไม่ได้ถูกภาวะอื่นใดครอบงำเป็นภาวะจงใจไม่ถูกภาวะใดครอบงำให้หลงไหลใดๆทั้งสิ้นเป็นภาวะแห่งตนเองอย่างบริบูรณ์เมื่อเวทนาขันธ์สุดท้ายจะแท้จริงๆได้ถูกทำลายลงอย่างชนิดจึงเป็นผู้บริสุทธิ์หมดสิ้นแล้วจึงสังขารธรรมและเราเชื่อจิตขันธ์ด้วยนามขันธ์ทั้งปวงไปในกระบวนการที่เหลือคนตึงเจรูปขันธ์นั้นจะมีชีวิตนั้นไม่ได้แน่เพราะรูปไม่ใช่ชีวิตหากสิ่งนามที่แล้วก็คือแท่งคือก้อนวัตถุหนึ่งนั้นเท่านั้นเอง
มันคือลำดับฌานที่ขณะรู้เทระเจ้าได้นำสั่งจิตกรรมไปดูเป็นวิธีการดับจิตแท้ดับจิตโดยพระองค์เป็นผู้ทำเองเสียด้วยการสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัดนี้ก็คือการขอให้พุทธจิตนั้นผลิตออกมาให้เราปรากฏเห็นแค่นั้นเองเพียงแต่เราทำนั้นร่างจากความคิดปรุงแต่งต่างๆซึ่งก็จะนำไปสู่การเกิดและการดับอิสระการและนำไปสู่ความทุกข์เดือดร้อนใจสงสารโลกและโลกอยู่ไปเช่นนั้นเราก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีวิธีปฏิบัติเพื่อการตรัสรู้และอะไรทั้งนั้นมาเช่นนี้เลยการสอนของพุทธะทั้งหมดมีวัตถุประสงค์ข้อนี้เพียงข้อเดียวคือพาพวกเราข้ามขึ้นให้พ้นเสียจากภูมิแห่งความคิดแบบนี้ถ้าเราหยุดความคิดเราหยุดความคิดของเราได้สำเร็จแล้วประโยชน์อะไรเกิดตามทั้งหลายที่พุทธะได้สอนไว้นี่หมายถึงสามารถปฏิบัติจนหยุดคิดของความคิดปรุงแต่งต่างๆเสียได้ไม่มีอะไรสามารถปรุงให้จิตคิดไปตามอำนาจกิเลสตัณหาได้อีกต่อไปเป็นจิตที่ว่างจากสิ่งปรุงแต่งและความคิดทั้งปวงนั่นแหละเป็นตัวธรรมหรือพุทธะหรือธรรมชาติของแท้อยู่ในความเป็นเช่นนั้นเวลานั้นถ้าเราสามารถทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งแล้วคำพูดของมนุษย์ไม่สามารถหวานล้อมหรือเปิดเผยมันได้ความตรัสรู้คือความไม่มีอะไรในใจลึกซึ้งผู้ซึ่งได้ตรัสรู้แล้วไม่พูดออกรู้อะไรแต่สิ่งนี้มันอยู่เหนือคำพูด